วันนี้เราจะมาเก็บผลไม้ป่าชนิดหนึ่งนะครับลูกคล้ายๆเบอร์รี่นี่ต้นมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเครือนะครับมีหนามนี่มันกินได้นะครับลูกกำลังสุกรสชาติจะออกเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆครับไม่ค่อยหวานมากไม่ค่อยเปรี้ยวมากยุงเยอะมากยุงเยอะมากแค่นี้ก่อนเราไม่ป่ะ